เด็กโตดูตัวน้ำปลาหกใส่ดูใส่น้ำปลาเลยไม่มีน้ำปลามีแต่ปลาร้าเด็ดปลาร้าเค็มปลาร้าหรือเปล่าเค็มดีมอสเค็มชิมเท่ถ้าเค็มกำลังชิมถ้าพี่เค็มแสดงว่าคนอื่นต้องเค็ม เค็มไหมเป็นไงดูหน้าครับโอ้โหเป็นครับ